สวัสดีทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เปิดจอรอรีและเราอยู่กับ Tempo นะครับผม EP ที่ 6 แล้วนะครับผม EP 5 นี่คือมีความจบแบบแอบกรี๊ดเบาๆนะครับผมเรามาดูกันต่อดีกว่าว่า EP นี้จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารีแคปกันตอนท้ายเหมือนเดิมนะครับงงถ้าเป็นโป้ฉันก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นครับผมถามว่าเกิดอะไรขึ้นไม่แกคนมาพิสูจน์อะไรอยู่อ่ะอุ๊ยรู้ด้วยพิสูจน์ใจตัวเองเขาแค่แน่ใจอ่ะเมื่อที่ผ่านมาผมไม่ได้กำลังทำให้พี่เสียใจแล้วทำแบบนี้มันช่วยยังไงหรอได้รู้ตัวเองไงช่วยผมให้เข้าใจบางอย่างนะหมายถึงว่าชอบพี่จริงๆเหรอความรู้สึกอ่ะอีกนิดผมได้รู้ไงว่าเร็วๆโอ้ยเห็นไหมล่ะขอโทษทีนะพอดีพี่เรียกเราไปอ่ะแคนเซิลแล้วผมจะมาส่งพี่ที่บ้านได้ไหมได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะขอโทษนะครับผมขอแคนเซิลนะครับแต่ว่าจ่ายค่าเสียหายให้พี่เอาเงินไปเลยครับแต่มันจะกลายเป็นไหมนะถ้าพี่จะเดินไปเนี่ยพี่จะเมื่อยต่อไม่หรอกพี่เดินเก่งจะตายใบเฟิร์นอะยังบ่นกับพี่อยู่เลยว่าไม่อยากเดินกับพี่เพราะว่าพี่เดินเร็วแต่ผมว่าพี่เดินช้านะก็อยากอยู่ด้วยกันนานๆไงSomewhere only we know คือดังโป้อ๋อน้องไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ปะถึงบ้านแล้วเก่งมากเดินกลับบ้านเหรอหนังที่พี่บอกว่าอยากดูตอนที่เดินกลับบ้านด้วยกันมันเชื่อเลยนะเรื่องเธอ forecast อะพอดีเขาจัดพิเศษให้ดูในโรงอีกรอบก็เคยจะไปเหรอว่างอยู่ดิยังไม่รีบจะไปดูใช่ไหมก็ไม่นะยังทำไมหรอไปด้วยกันทำไม่เฉยเขารู้ค่ะโป้รู้อยู่เต็มอกแหละแค่อยากฟังคำตอบว่าเขาจะกล้าพูดไหมถ่ายรูปให้ดูอ่ะสวยว่ะเอาอีกแล้วโอ้ย
ตลอดทุกที่เลย คือทำไม จะเดินมาคุยดีไม่ได้แล้วเนี่ย ก็แบบนี้มันตื่นเต้นกว่า เฉาดิเออ มีอะไร ว่ามา ช่วยไปบอกพี่ค่ายทีว่าโลวงได้ครบแล้วอะแล้วก็บอกเลยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดเนี่ยคือผมเองเรื่องง่ายๆแค่เนี้ยทำได้ใช่ปะเดี๋ยวนะยังไงนะ ก็เขากำลังหาหนอนอยู่ไม่ใช่ไหมแล้วอีกอย่างนะพี่ก็อยู่กับพวกเรามากที่สุดเลยถ้าเกิดพี่ไม่มีอะไรไปบอกฝั่งนู้นเลยอะ เขาส เนี่ย ง เขา สั จะ ย สงสัยพี่เลย ฮะ งั้นผมเนี่ยแหละจะเสียสละตัวเองพี่ช่วยพี่ไงซึ้งปะ กำลังคิดอยู่ว่า แต่สิ่งที่มัน มาช่วยแบบเนี้ย ต้องการอะไร จะเอาอะไร เออ โหทำไมเห็นผมเป็นคนแบบนั้นอ่ะเราไม่ใช่หรอ ใช่ ก็ใช่แหละเดี๋ยวค่อยว่ากันแค่นี้แหละผมผิดเองเลยครับ ที่เอาไอเดียแคมปิ้งไปเสนอพอดีช่วงก่อนหน้านี้จุนชอบส่งรายการแนวนี้มาให้ผมดูอะครับ วงมาก็เลยได้ใช้โอกาสนี้ปรับความเข้าใจกัน จุนเหรอ แต่จุนบอกว่าจะช่วยเรานะ แล้วรายการเพลงที่จุนเอาไปออกเนี่ยออนแอร์เมื่อไหร่นะ รายการเพลงนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ รายการเพลง ไม่มี ไม่มีรายการเพลงครับ อ๋อ ได้ไง จุนมาหลอกเราหน้าตายขนาดนี้ โอ้แนบเนียนมาก ผมขอโทษครับ ช่างเถอะ เพราะเธอไม่รู้อะไรเหรอ แล้วที่เธอบอกว่าจะรวมตัวกันครบทั้ง5 คนเนี่ย รวมเปปเปอร์ด้วยไหม ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าไม่ครบทุกคน อะกูมีเรื่องจะปรึกษานิดหน่อยอ่ะ คือกูอ่ะ เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นละแล้วกูว่าคือ ไหนวะไอ้คนที่มันบอกให้กูรีบกลับมาประชุมเนี่ยมันหายหัวไปไหนแล้ววะแล้วมึงก็หายหัวไปไหนมาวันเนี้ยเพราะเขารอมึงตั้งแต่เช้าดูดิไอ้นั่นนอนไม่หลับเลยเนี่ย หนูไม่ได้หลับเราพักสายตาเฉย กูก็มีธุระของกูป่าวะพบปะประชาชน ใครจะเหมือนมึงอ่ะ ปุกปัวอยู่แต่ในห้อง อย่างน้อยกูก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์กับวงเหรอวะ กูรีบเรียนเพลงอยู่เว้ย กูมีประโยชน์มากกว่ามึงจ้า กูไปเป็นหมา เอาหมาไปเป็นลูกหลักศัตรูสนุกชิบหาย งงอ่ะ มากมากพี่จุนเคี้ยวหมากเหรอเอ้า เออ มาโคบก็ดีละ เอาไงแทน กูว่าสิ่งที่เราจะพิสูจน์ให้ค่ายได้เห็นนะว่าจะมาเป็นวงต่อ คือเพลงเพื่อให้ค่ายได้รู้ว่ามายังมีศักยภาพมากพอที่จะทำเงิน ในฐานะของวง และนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องทำทั้งหมด แล้วเพลงนั้นน่ะ กูว่า ทำเองหมดเลยเหรอ เราต้องทำหมดนี้ก่อนวันที่คอนจะจัดเขาจะได้เปลี่ยนรูปแบบคอนเสิร์ตได้ทัน ก็คือ3 เดือน คนรู้อะ แต่จริงๆถ้าเรามองย้อนกลับมา แปลว่าเราจะมีเวลาประมาณ1 เดือน 1 เดือนครึ่งในการทำยอดให้ค่ายเห็น หรือคือแปลว่า เราจะมีเวลาทำเพลงประมาณ1 เดือน MV จะต้องเสร็จก่อนปล่อย1 วัน เพราะฉะนั้นอะระยะเวลาที่คิด performance กับ MV คิดว่าเท่าไหร่พอนาโน ถ้าเป็น performance เราขอเวลาคิดท่าเต้นสัก1 สัปดาห์ แล้วก็อีก1 สัปดาห์สำหรับซ้อม MV น่าจะทำคู่ขนานไปได้อะแปลว่า
เราจะมีเวลาเผื่อๆเลย ประมาณ3 อาทิตย์กว่าๆเทมกับดีแลนด์ต้องทำเนื้อเพลงและทำนองให้เสร็จภายใน3 อาทิตย์ทำปะ ทันอยู่เกือบเดือน นา เนี่ย โนอะ ปะ จะรับผิดชอบเรื่อง ไม่รู้เดา คิดท่าเต้นชาเลนจ์แต่ก็ต้องฝึกร้องเพลงเพิ่มขึ้นด้วย เพราะเราจะให้ร้องเยอะขึ้นเทมกับดีแลนด์ก็คิดเพลงด้วยกันอยู่แล้ว ทำอะไร ขอไม่คิด MV นะ ให้กูไปปวดค่ายไม่ให้มายุ่งกับพวกมึงอะง่ายกว่า คือกูก็ไม่ได้ไว้ใจมึงอยู่แล้วไง กูก็ไม่รู้ว่าถ้าให้มึงคิดอะ MV ที่มึงคิดจะออกมาเป็นยังไง แต่ก็เลือกงานได้ดี MV ที่กูคิดอยู่อะกูคิดอยู่ระหว่างเทมกับดีแลนด์ที่คิดเพลง หรือนาโนที่คิดเพอร์ฟอร์แมนซ์กูว่าน่าจะพอมีไอเดีย มันทำไปพร้อมกันได้หมดเลยเหรอ เรายังไม่รู้ว่าเพลงมันจะออก ทำ มา อะไรอ่ะ มันก็ต้องคุมงานให้พวกมึงเป็นไปตามแผนเนี่ยเอาเป็นว่าตามนั้นนะเปอร์กูขอตัวนะ ไปปวดค่ายเหรอ ไปนอนฉี่ครับ โอเค งั้นโลขออนุญาตเขียนแผนงานโลแทรกไปในตารางแล้วกัน งั้นเดี๋ยวกูกำหนดวันให้มึงเองนะไอ้เถม มึงหาวันไปดูหนัง เรื่องนั้นแหละ ที่กูอยากบอกมึงอะ งั้นออกไปเล่นบาร์แล้วคุยกันมั้ง ก็ไปวันนี้เลย วันนี้ยังไม่ได้เริ่มอะไรนี่ แค่นี้แหละ มึงต้องชวนกูมาติวเดทที่นี่เลยเหรอวะ มันยากขนาดนั้นเลย มึงรู้ปะที่กูให้มึงกลับไปเช็คตัวเอง กูอยากให้มึงกลับมาบอกกูมากกว่า ว่ามึงไม่ได้ชอบพี่เขา ไม่ใช่กลับมาพร้อมตัวหนังแบบนี้ แต่ทำไมใส่เสื้อเทมโปแล้ววะ ทำไมวะ อ๋อไม่ใช่ ใช่เทมโปปะ มึงลืมแล้วเหรอไอดอลมีความรักไม่ได้เลย อ๋อ นี่ไง ประเด็นนี้มาแล้ว เดี๋ยวไม่ใช่วะ และนั่นก็ ที เป็ ม น อ๋อทีม เหตุผลที่ว่าทำไมกูถึง เลือกที่จะไม่รับผิดชอบอะไรเกี่ยวกับซิงเกิลนี้เลย ทีมพาร์คหรือเปล่า ต่อไปไม่ได้ อ๋อ ทีมพาร์ค จริงเหรอ คือกูมีแฟนแล้วอะ ฮะ อะไรนะ ก็อย่างที่มึงได้ยินนั่นแหละ แล้ว มึงมาลงกับพวกกูเป็นคนแรกเลยนะ กูแค่อยากซัพพอร์ตให้พวกมึงทำงานกันต่อไปได้เพราะกูคงทำต่อไปไม่ได้แล้วไงส่วนเรื่องของมึงอะถ้ามึงรู้ตัวตอนเนี้ยมึงอาจจะยังอยู่ได้ทัน แต่ว่ากูกับเขาอะเรื่องราวมันเยอะเกินกว่าที่กูจะทิ้งเขาได้แล้วอะ
แต่มาร์สมันมี5 คนมาตลอดเลยนะ มาร์สไม่จำเป็นต้องมี5 คนเลยมาร์สมีแค่4 คนอะก็เป็นมาร์สที่สมบูรณ์แบบได้ มึงเป็นแมนวอลคอลไอจูนเป็นซาววอลคอลนาโนเป็นเมนแดนซ์ส่วนดีแลนด์เป็นเมนแรปเห็นปะมันครบแล้วจริงๆเลย เอาได้ตอนชวนกลับมาพูดบอกจะสอนน่ะได้คนพูดไปสอนพี่คนพูดไปจูมานี่ไงมันกลับมาแล้ว ให้มันสอนดิพี่เทมทำไรอ่ะ มีเรื่องต้องคิดนิดหน่อย เรื่องอะไรวะ บอกเถอะหลับเถอะไม่มีใครหูรู้หรอก อะไรทำไมต้องไปโชว์โพกห้ากับบี เฮ้ย บีบ้านกันดิ มีอะไร อยากกินอะไรเย็นเนี้ยเดี๋ยวจะเลี้ยงปลอบใจ ทำไมนี่แกแหกหลังพี่หรอไปบอกคนเป็นพิการหรอว่าพี่เป็นนอนอ่ะ ไม่ใช่ดี ไม่ใช่เรื่องงานอ่ะ ฮึ คือยังไม่รู้หรอกนะว่าใครเป็นแฟนไนเปอร์อะแต่ก็เดาว่าคงไม่น่าไกลตัวมากหรอกก็เห็นมันบอกไอเทมว่าเป็นคนที่มันเจอตอนทำงานด้วยบ่อยๆอะแล้วเขาก็เป็นคนที่ทำให้มันรู้สึกว่ามันมีความหมายมากกว่าตอนอยู่กับวงด้วย อาจจะเพราะเขาเห็นมันอยู่ในสายตาตลอดด้วยมั้ง มีหน้าคุณเป็นไม่กล้าถึงถามว่าตอนโลโมมีเปเปอร์ไหม ถ้ามีก็ไม่น่ารวมได้จริง นั่นพี่เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันซีเรียสขนาดไหน ผมถึงได้บอกไงว่าเรื่องพี่กับไอเทมอะยังไงก็เป็นไปไม่ได้หรอก องค์ใจไม่อยู่หรอ แกขึ้นไปนอนแล้ว พี่รู้เรื่องไอ้เปิร์ใช่ไหม อืม เรื่องนี้แหละที่ผมจะคุยกับพี่อะอย่ามองให้ด้วยตัวเอง
อยากบอกพี่เลย เพราะว่ากูกับพี่คือมึงจะบอกว่ามึงเห็นมันจับแหวนใช่ไหมตอนมัน All New Yaris Cross สุดๆไปอีก คือมึงจะบอกว่ามึงเห็นมันจับแหวนใช่ไหมตอนมันพูดเรื่องนี้อ่ะครั้งแรกที่กูเห็นใส่แหวนเนี่ยไม่น่าจะเป็นเมื่อ3 เดือนก่อนมึงจะแย่งกูพูดเพื่อ เอ้ากูเห็นว่าต้องบอกปะ แต่เอาจริงๆถ้าเขาให้แหวนกันแล้ว ก็แปลว่าเขาต้องคบกันก่อนหน้านั้นป่ะเนี่ยพี่ดูนะรูปที่ลงเนี่ยก็มีแต่งานพิธีกรงานรายการงานอีเวนต์แล้วก็ดินเนอร์ เดี๋ยวนะมึงลองเปิดไอจีคนนี้ให้กูดูหน่อยดิ หนาวจริงไหมเราไม่เข้าใจว่ะเรารู้ว่าแฟนพี่เปิ้ลเป็นใครแล้วมันได้ประโยชน์ยังไงวะ ได้ดิวะเพราะเขาจะทำให้เราเข้าใจเปอร์ในมุมที่เราไม่เคยเข้าใจมาก่อนเลยนะเว้ยไม่งั้นแม่งคงไม่พูดหรอกว่ามันรู้สึกไม่สัมพันธ์กับวงอะ จนคือมึงจะให้กูเปิดไอจีใครนะ ถ้าเป็นคนที่บอกว่าเห็นมันมาตลอดนะกูว่าไม่มีไม่กี่คนหรอก โอ๊ยปวดกระโหลกมาก พี่ขายงานไป2 รอบแล้วคุณแก้ไม่ให้ผ่านสักที เอาจริงดิตอนแรกก็คิดว่าเป็นพี่แซมนะ เลยนะเว้ย รอบหน้าเอาใหม่ ช่วยกัน แต่ก็ไม่คิดว่าจะ เหลือพลังส่งไม่ถึง อันยอง นิ้ว ดูที่นิ้วดิ โอ้โห แต่ไม่น่าใช่ปะ นี่สร้างแต่เรื่องนะวงมาเนี่ยฮะ เอา ที่พูดอะไรอ่ะไม่เห็นเรื่องเลยผู้หญิงขอยืมเงินไปกดน้ำได้ไหม โอ้โหโดนถ่ายตังค์อีกเหรอเนี่ย แล้วเรามากันทั้ง2 คนไม่มีใครมีเลยหรือไง โอ้พี่หมิงโดนทั้งงานกันทั้งวงจะมีตังค์ได้ยังไงนี่ถ้าพี่ไม่พกเหรียญเนี่ยนะงั้นโนขอโทรศัพท์พี่ไปสแกนกันก็ได้ พี่มีเงินทอนพอดีนะ ไม่น่าใช่บอกไม่น่าใช่ ไม่ใช่เหรอ โอ๊ยไป ขอบคุณครับ เครียดอยู่เนี่ย ไม่น่าใช่เหรอแต่เอาจริงแอปเปิลก็ไม่เคยบอกว่าแฟนมันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ มันไม่น่าใช่ว่าถ้าเป็นงานพิธีกรหรือเปล่า เอาให้สิ พี่ มันไม่น่าจะง่าย ขอ ข เห็น นาด อี นั้ ก น ทีได้ปะโอ้โหไม่ต้องเลย เมื่อกี้ยังเห็นใช้โทรศัพท์อยู่เลยแน่จริงก็ใช้ QR code ตัวเองดิ จะมาถ่ายตังค์พวกพี่ทำไม พวกพี่ไม่มีเงินแล้ว โอ้พี่แข่งบุญนะแข่งไม่ได้หรอก แข่งตรงนี้แข่งเลย ต้องจุนแต่พี่ไม่มีแล้วจริงๆนะแบบโดดไปแหอะ งั้นถ้าพี่หมิงไม่มีแล้วพี่เต้ล่ะครับ ฟังพี่นะจะกินน้ำอะไรกันนักหนาเดี๋ยวพี่มีประชุมต่อแล้ว ไม่น่าใช่หรอก โหพี่เต้อย่าเพิ่งใจร้ายใส่กันสิทำงานด้วยกันมาตั้งนานอ่ะน้ำใจไม่คิดจะแบ่งกันบ้างเลยเหรอ ได้เงินไปแล้วนะ ใช้เงินตัวเองดิจะไปประชุมละไม่ไหวละเราไปกันเลยไป เอ้ยได้โอ้ยพี่เต้10 บาทเองรอบสุดท้ายนะ อย่ามาจับกันพอเดี๋ยวพี่ต้องไปครับเอาไปเอาไป 2 คนเนี้ยเขาคบกัน เ
มึงมาซื้อตามกูซื้อก่อนกูซื้อก่อนมึงซื้อก่อนกูค่ะมึงเลยซื้อตามกูไงนึ่งใช่ลูกค้าพูดดิสวัสดีค่ะคุณลูกค้าจ๋า เจอแล้วปะ นี่เลย ฉันไม่ต้องเรียกเนี่ยนี่เลยโอ๊ยเป็นลม มึงละพี่แก้ม ยังโดนห้ามไม่ให้เข้าไปเสี่ยวไม่ใช่หรอ ผมถึงจะต้องแอบมาตอนกลางคืนนี่ไงครับ ตอนที่พวกเธอรู้ว่าเป็นพี่เนี่ยพี่คิดว่าจะมาคุยกับพี่ทั้ง4 คนซะเอง จริงๆก็อยากให้มาหมดนะครับ แต่ผมอยากคุยกับพี่ส่วนตัวมากกว่า มีเรื่องที่อยากเข้าใจแล้วก็อยากขอร้องหลายเรื่องนะ เพราะว่าเธอยังตัดสินใจไม่ได้หรอกว่าจะเลือกอะไร ผมตัดสินใจไปแล้วครับ แล้วผมอยากให้เปิ้ลตัดสินใจเหมือนกัน สเกมเปล่า มึงคุยกับพี่แก้มแล้วใช่ไหม แล้วมึงว่าไง กูก็ได้แต่คิดว่าหรอทั้งเรื่องที่มึงตัดสินใจ แล้วก็ เรื่องที่มึงบอกว่ากูสำคัญกับวงออร์เดอร์มันควรจะเติมเต็มได้ทุกอย่าง ถ้ามึงลองไม่ได้ กูต้องลองได้ ถ้านาโนเต้นไม่ได้ กูก็ต้องเต้นได้ หรือถ้าดีแลบมันแลบไม่ได้อะกูก็ต้องทำได้ ซึ่งกูว่ากูไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก สำหรับกูนะออร์เดอร์มันมี2 ความหมาย แบบแรกอะคือแบบที่มึงบอกและแบบที่ 2ก็คือคนแบบที่มึงเป็นอยู่ ซึ่งก็คือคนที่ดูแลคนในทีมได้ กูเป็นลีดเดอร์ก็จริง แต่สิ่งที่กูทำอะคือการเป็นตัวแทนพวกมึง คุยกับค่ายกำหนดวิชั่นโลกกับค่าย แต่คนที่ดูแลคนในทีมได้เนี่ย เป็นมึงมาตลอดนะกูเชื่อนะ ถ้ามาสกำหนดลีดเดอร์กันเองได้เนี่ยกูว่าแม่งไม่ใช่กูหรอกมันจะเป็นมึงเว้ย กูนะทำได้แค่กำหนดเป้าหมาย แต่ว่าคนที่สามารถทำงานเป็นขั้นเป็นตอนได้คือมึงนะ
แต่ที่มึงบอกว่ามาสไม่จำเป็นต้องมีมึงคงไม่จริงเลยมาสต้องการมึงที่สุดละแต่ที่มึงบอกกูว่ามึงทำทุกอย่างไม่ได้แม่งก็ไม่จริงเหมือนกันมึงร้องได้มึงแรปได้ แล้วมึงก็เต้นได้และที่สำคัญนะมึงดันทำทุกอย่างดีอีกด้วย ต่อให้กูกับพี่แก้มจะเป็นระเบิดเวลาของพวกมึงอะนะ กูก็มีระเบิดเวลาของตัวเองไม่ใช่เหรอวะไอ้เปิร์มึงเชื่อกูนะเว้ยมึงไม่ต้องเลิกกับพี่เขาหรอกกูรู้ว่าบอกเลิกเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าตอนที่กูจะไปบอกเขาอะ กูก็ทำไม่ได้ ก็คงชอบเขาไม่ได้แล้ว กูก็พูดไม่ได้เหมือนกันเพราะงั้นกูเลยคิดว่า เราจะไปด้วยกันแบบนี้แหละ กูเชื่อนะว่า เราจะทำทั้งวงได้ ชอบใครบางคนไปด้วยได้ เพราะกูว่าทั้งสองอย่างเนี้ยมันคือชีวิตของเรา ข้างรักเหมือนกันนะเนี่ย อื่นมาก เท่าที่มึงฟังมาเนี่ยมันพอจะทำให้มึงอยากกลับไปเป็นมาเซน คือกูมีคำถามนิดหน่อยวะ ว่า คือกูพาพี่เขาไปบ้านวงบ้างได้ปะ กูเบื่อพวกข้างรักเลย โอ้โหมึงก็คือกันแล้วแหละ เฮ้ยสวยจัง ช้า โอ้โหจับมือกันมาเลย นี่พี่แก้มอ่ะแฟนกูเอง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะ แล้วพี่โป้อะ โอ้มึงน่าจะมีเรื่องคุยกับพี่เขานะเว้ย คือขอโทษนะครับพี่ที่ผมเคยเฟิร์สใส่พี่อะครับพอดีว่า ไม่รู้ว่าเป็นแฟนไอเปอร์อะครับ ตอนไหนอ่ะ ทุกตอนเลยค่ะ ไอจุน ต้องจับกู ไอมาตอนเลยเหรอ ต้องจับ มันก็ธรรมดาของผมไอเปอร์ ไม่แต่นี่มันแฟนกูอย่างนี้ไม่ได้หรอ จะอย่าเพิ่งเปิด ไอจุน ตีกันเลยตีกัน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  นี่เลย วิ่งตีวิ่งเลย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 วิ่ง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 ไปเร็วไปเลย ไอจุน มึงมันไอ้เบิร์ด เอ้า พี่โป้ผมมีเรื่องอยากคุยด้วยอะมาที่บ้านวงได้ไหม ไปหาเขาไหมอะ คุณนึกว่าพี่เขาจะมาสิ นั่นสิ คิดเหมือนกัน กูก็อยากให้พี่เข้ามาเหมือนกันทำไมวะ กูไม่เข้าใจเลย ไปพูดว่าไงอะ งั้นกูถามอะไรนะตอนมึงบอกว่าจะหยุดชอบพี่เขาแล้วมึงไม่ได้พูดอ่ะ ตอนนั้นมึงพูดว่าอะไรวะ เขาแค่บอกพี่ว่า รักษาตัวเองให้ดีนะ โอ้ อยากให้เขาดูแลตัวเองดีๆ
พื่อที่จะสู้ไปด้วยกัน แล้วมึงรู้ปะจริงๆมันมีความหมายหนึ่งนะ คือมึงจะทิ้งเขาง่ายเจ้าเทม หยุดชอบกัน แล้วก็ดูแลตัวเอง ฮะไอ้โง่ มันก็ไม่แปลกหรอกที่พี่เขาจะไม่มา ป่านนี้พี่เขานอนซึมเป็นผักไปแล้วมั้ง ไปครับไป มึงอะต้องฝึกพลางตัวเก่งๆเข้าไว้ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวัง คือระยะ ถ้าไม่อยากให้คนอื่นจับได้อะเวลาอยู่ข้างนอกอะต้องรักษาระยะ 5 เมตรเอาไว้ ระยะ5 เมตรฉันว่าฉันเล็ง บอก บ่ พี่ พ แก้ม ลาด ใช้ระยะนี้ตลอด thank you เว้ย เอ้ยมันเลิศเลยนะถ้าอยากบอกชะตาขาดอย่าปฏิบัติเชิงชู้ มึง ถ้านายบีบอกนายเอว่า รักษาตัวเองดีๆนะ มันหมายถึงอะไรหรอ ชัดขนาดนี้แล้วยังไม่รู้อีก เขาเทมีค่ะ ไม่จริง อย่าพึ่ง เดี๋ยวเขามาอธิบาย ก่อนไหม เขาว่ารักษาตัว พี่แปลว่าอะไร ฮะ พี่คงไม่ได้คิดว่า ผมให้พี่ไปดูแลตัวคนเดียวใช่ไหม ดูหน้าสิ พี่คิดหรอ ดูหน้านี่ก็รู้แล้ว ก็แล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่าให้เปอร์แกพี่แกไม่ฟังแล้วกัน เปปเปอร์พี่แก้ม พี่แก้มไหนอ่ะ หมายถึงคุณแก้มเหรอ ฮะ แกก็เลยบอกเปปเปอร์ว่า เราสามารถทำทั้งสองอย่างไปพร้อมกันได้ เพราะงั้นเขาว่ารักษาตัว อ๋อ ก็ระวังตัวนะแบบมันก็ไม่ดีใช่ไหมที่ ถ้าคุณจะรู้ว่า ก็เดี๋ยวพี่โดนไล่ออกนะ อุ้ยเศร้าไปตั้ง1 วัน พี่ไม่เห็นจะเดินเลยอย่างที่พี่เป็นเปิดบอกเลยอะ ก็แกเรือสปีดนี้นี่ งั้นพี่ลองเดินสปีดพี่ดู แต่ ลองหน้า โอ้ย สปีดไหนเนี่ย ทีหลังไม่ต้องทำตามสปีดผมนะ เอาแบบที่พี่เป็นพี่เลย ผมอยากปรับตัวให้อยู่ในจังหวะของพี่บ้าง เราหาสปีดตรงกลางไหม อ๋อเลยใช้ชื่อว่าเทมโปอย่างเงี้ยเหรอ เพราะมัน ก็อาจจะดีนะ อ๋อใช่ไหมจะมีวันไหนไหมที่ขับรถมา เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ขอบคุณที่มาส่ง แกให้กลับไปได้แล้ว ดึกแล้ว แล้ว น่ารักมาก
3 2 1ตุ้งตุ้ง ข้างรักกันเกิด ไอ้เกามองไหมอ่ะ ก็อยากรู้ว่าไปยัง ไปเถอะ ไม่เห็นปลอมตัวเลย ไม่ต้องไปหรอก ขึ้นไปบนห้องไหมจบ ไม่ไปอีกไปนี่มาไปส่งผมในป้ายรถเมล์ดีกว่า แต่เพื่อนใส่อะไรอ่ะ 77อ่ะ เอ้าอุ้ยน่ารักจังเลย ก็มาพอดีเลย Mars คือมาก็ต้องดังมากๆ เพราะว่าบิลบอร์ดมันเยอะมากๆเลยใช่ปะเขาไม่ต้องแบบว่าหนี privacy อะไรหรอเว้ยไม่ไปอ่ะอยู่ด้วยเหรอ อ้าวไม่บ่อยหรอ ให้ผมเดินกลับไปส่งพี่รอบได้ไหม เอาทั้งคืนเอามาย้อนกลับมาทางนี้อีกแล้ว พี่โป้ไปส่งผมอีกได้ปะ กูเมื่อยไปคุยกันบนห้องเฉยๆก็ได้ป้าไปนั่งคุยกันปกติอะไม่ต้องเอาโมเมนต์ก็ได้กูทำงานมาทั้งวันมึงก็พากูเดินจับ ใจของเราเสียงดังเท่าไรฉันว่าใจของเธอนั้นเราแค่ไหนแต่หัวใจ ผมไปส่งพี่อีกอ๋อ มันเต้นเร็วกว่านั้นเมื่ออยู่ใกล้เธอ ไปเถอะพี่สาว กลับบ้าน ความรู้สึกเกิดจากส่วนลึกๆข้างในหัวใจอาจเรียกตัวความรักเธอว่ามันใช่ไหมแต่ฉันรู้แค่นี้เธออยากอยู่อย่างนี้เรื่อยไป ผมกลับไปส่งพี่อีกทีนึงได้ไหม ไม่เมื่อยเลยเหรอ เพราะว่าพี่เมื่อยแล้ว ไม่เหรอ เปล่าอ่ะ งั้นก็
มีใครถึงบ้านสักทีนั่นน่ะสิไอ้เปเปอร์บอกผมว่าเวลาอยู่ข้างนอกอะให้คงระยะ5 เมตรเอาไว้เพราะว่าคนอื่นจะได้จับไม่ได้จับไม่ได้ว่าก็จับไม่ได้ว่าช่างเถอะ รู้อยู่เต็มอก แล้วเราต้องใช้อะไรกันไหมอ่ะ เลิศ ก็ควรนะ แต่ ชั้นเชิงของการบอกชอบ ที่จริงเรามีเวลาเราควรจะไปดูหนังมากกว่า แต่ว่าเราไม่ทันเล่าแล้วดิ มัวแต่เดินไง อาทิตย์หน้าเลยนะนี่ ใกล้เธออยากอยู่อย่างนี้เรื่อยไปเลยได้ไหม เราห่างกัน5 เมตรเลยนะเขาแค่5 เซนมันก็ห่างกันไปแล้ว ห่างกับเธอนิดเดียวก็จะได้แล้วแค่ห่างกับเธอแป๊บเดียว หล่อมาก ทนไม่ไหวช่วยอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมไม่มีเธอไม่ได้จริงๆ เลิศ คนในเมืองนี้คือมีอยู่2 คน ไม่มีใครเห็นอะไรเลย พาร์ท MV อ่ะ เราเริ่มเลยก็ได้นะเว้ยสรุปแล้วมันจะไม่ว่างทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหม เดี๋ยวเรื่องMVอะกูจัดการเองสนใจไปทำงานใกล้ๆเขาปะพี่ก็ตั้งใจทำด้วยนะถ้าทำไม่ดีพี่โดนไอเทมโกรธแน่แค่จะมากดดันพี่ทำไมนะก็อยากให้เขารักนะจะไม่ทำอะไรให้เขาชื่นชมหน่อยแล้วไง คือว้ายคือเรียกได้ว่าเป็น EP ที่ เหม่อค่อนข้างที่จะเหม่ออยู่พอสมควร เพราะหลักๆคือเหมือนมันเป็น EP ที่ตั้งคำถามว่าไอดอลสามารถมีความรักได้ไหม เหมือนมันเอาคำถามเนี่ยขึ้นเป็นคีย์หลักในตอนนี้เลยอะอธิบายความรู้สึกก่อนนะครับผมก่อนที่จะมาถึงซีนเทมกับโป้เนาะผมอะคิดว่าของเปเปอร์อะเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเชื่อมันอับจนหนทางหรือว่ามันถึงทางตันสุดๆแล้วจริงๆอะคือระหว่างนั่งดูไปแล้วนั่งคิดไปแล้วแบบมันคิดไม่ออกเลยว่ามันจะไปยังไงต่อวะเหมือนแบบมาต้องจบแล้วจริงๆเหรอวะเพราะว่าเรื่องความรักอะเราจะไปสั่งให้เขาแบบเอ้ยมึงเลิกเถอะอะไรเงี้ยมันไม่ได้ปะแล้วยิ่งเหตุผลของตัวของเปเปอร์เองอีกด้วยที่เขารู้สึกว่าเหมือนเขาเก่งไม่พอหรือว่าแสงมันไม่มาถึงเขาผมมันทำให้เรารู้สึกว่าแล้วมันต้องยังไงต่อวะมันก็เลยเป็นอาการเหม่อไปเลยอะเพราะว่ามันคิดไม่ออกแล้วอะอาจจะเป็นเหมือนเทมที่เดินเข้าไปดูกระดานแล้วแบบมันคิดบางเรื่องอยู่มันคิดไม่ออกแล้วอะว่ามันต้องเป็นยังไงต่อวะอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยจริงๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปทีละสเต็ปก็แล้วกันอย่างแรกเนี่ยตัวของเปเปอร์เนี่ยปมค่อนข้างที่จะเป็นปมที่มันเริ่มมาจากตัวตนของเขาเนาะเราทัชชิ่งกับคำนั้นนะที่ทุกคนพูดว่าการเติมเต็มอะในวงอะเปเปอร์อาจจะไม่รู้สึกว่ามันเติมเต็มตรงนี้แล้วในวันหนึ่งที่มีคนเข้ามาในชีวิตเขาแล้วมันเติมเต็มทุกอย่างให้กับเขาได้จริงๆมันก็คงจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยพออยู่กับอีกคนแล้วมันดีกว่าเลือกแบบนั้นดีกว่าไหมอะไรเงี้ยอันนี้มันก็อาจจะเป็นแค่ชั่วคราวหรือเปล่ามันเป็นแค่งานนะมันเหมือนกับว่างานแล้วก็เปลี่ยนได้อะไรเงี้ยก็เข้าใจได้เนาะในวันหนึ่งของคนที่บางทีเราอาจจะมองว่าคือบางทีเราอาจจะมาด้วยอะไรที่เราเต็มที่มากๆเลยความสามารถต่างๆทุกอย่างที่เรามีคือมันมาเยอะมากๆเลยแต่พออยู่กันไปสักพักหนึ่งกลับกลายเป็นว่ามันน่าจะเป็นฟิลเปเปอร์น่าจะเป็นฟิลเหมือนเป็ดที่ทำได้ทุกอย่างนะแต่พอเราทำได้ทุกอย่างมันก็กลายเป็นจุดอ่อนของเราเหมือนกันที่เราจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมองตัวเองออกว่าแม่เราเก่งอะไรวะ
เราทำอะไรได้ดีวะเพราะว่าอันนั้นเราก็ทำได้นะคนโยนอันนี้มาแล้วก็ทำได้แต่มันไม่สุดอะเราจะชอบให้ค่าความเป็นที่แบบว่าสมมติว่าคนเนี้ยอย่างถ้าเทียบในวงมาคนนี้เต้นเก่งคนนี้ร้องดีคนนี้แรปดีอะไรเงี้ยเราเห็นว่าเขาเก่งแล้วมันบอกได้เลยว่าเขาเก่งอะไรแต่สำหรับเปเปอร์เองอะมันบอกไม่ได้ว่าเปเปอร์เก่งอะไรเพราะเปเปอร์เป็น all rounder สำหรับคนที่ทำอะไรได้ทุกอย่างมันเป็นความรู้สึกเหมือน50 ไปเรื่อยๆมันแค่นั้นเลยมันไม่เคยมีการทำอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเชื่อนี้เติมเต็มกูมากๆอะไรเงี้ยซึ่งเปเปอร์ก็จะมีมุมมองของเปเปอร์ที่มองว่ากูก็เป็นเป็ดกูก็ไม่ค่อยเก่งอะไรเลยอย่างเปรียบเทียบกับอย่างนาโนที่เห็นชัดเจนอย่าง EP ก่อนหน้านี้ที่เราได้เห็นว่าเขาก็มีปัญหาเรื่องประมาณนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ไม่มีใครหรอกที่จะฟูลขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเปเปอร์เองมันเลยกลายเป็นว่ามันทำให้เขามีเซลล์เอสติมที่ต่ำแล้วก็พอมันไปพาร์ทอื่นของชีวิตอะมันกลับกลายเป็นว่าพาร์ทเนี้ยมันยิ่งอยู่ยิ่งเจ็บอะการอยู่กับมาอะไรเงี้ยมันทำให้เราไม่มีคุณค่าในตัวเองแต่กลับไปอยู่กับใครอีกคนนึงที่โฟกัสแค่เรื่องความรักโฟกัสแค่เรื่องชีวิตโฟกัสแค่ตัวเราเองจริงๆไม่ต้องเฉลี่ยไปทำอะไรเงี้ยไม่ต้องมาทำผลงานพรูฟตัวเองเพื่อให้มองเห็นว่ากูเก่งจริงๆนะอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ไม่ได้ใช่เรื่องยากที่เปเปอร์จะเลือกเส้นทางหนุนมันพอมันความเข้าใจแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเอาแล้ววงมามันจะเป็นยังไงต่อไปวะแล้วเปเปอร์จะกลับมายังไงอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เนี่ยมันก็เลยลีดไปในเรื่องของศิลปินไอดอลมีแฟนไม่ได้จริงเหรอนี่เป็นความถามมันตลอดเลยนะว่าตอนนี้กฎเนี้ยมันสร้างขึ้นเพื่ออะไรเพื่อที่ให้เราเนี่ยรู้สึกดีกับตัวของศิลปินเหรอหรือว่าเพื่อการทำงานคือสมมุติว่าการทำงานเนี่ยมันโอเคมันเข้าใจได้คืออย่างถ้าในเรื่องเนี้ยมันเห็นเคสว่าอย่างตัวของตัวอย่างตั้งแต่ EP แรกเนี่ยโป้เองที่มีความรักแล้วก็ทำทุ่มเทเพื่อความรักเนาะมันก็เหมือนกับว่าผมเคยพูดด้วยว่างานกับความรักอะบางทีอะบริษัทเขาจะดูว่ามันไปด้วยกันไม่ได้เหมือนโป้เองที่ไปสัมภาษณ์มันก็เห็นได้ว่าพอเหตุผลเป็นความรักอะเขาก็ไม่รับโอเคถ้าบอกว่าเป็นพาร์ทแบบเนี้ยมันเข้าใจได้ถ้าเป็นในพาร์ทของการทำงานแต่มันกลับกลายเป็นว่าในอาชีพแค่เพียงอาชีพนี้อาชีพเดียวที่มันโคตรจะซีเรียสเรื่องของการมีแฟนเลยมันเสียอิมเมจอะไรเหรอทุกคนก็ต้องมีชีวิตปะเราอาจจะต้องมานั่งตีความใหม่หรือเปล่าว่าทุกคนก็ต้องประกอบอาชีพของทุกคนแล้วมีชีวิตของทุกคนไปพร้อมกันได้ซึ่งเราต้องการอะไรการที่เขามีแฟนหรือไม่มีแฟนเราจะไปเป็นแฟนเขาได้เหรอเขาก็ต้องมีชีวิตของเขาหรือเปล่าถ้ามองอันนี้ถ้ามองแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะมีอีกมุมหนึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะสร้างบรรทัดฐานหรือว่าแม้แต่ในชีวิตจริงด้วยก็ตามที่เรามองว่าถ้าศิลปินอยากจะมีชีวิตของตัวเองก็ปล่อยให้เขาเป็นเถอะในเมื่อเขายังสามารถที่จะมาเพอร์ฟอร์แมนซ์ได้เหมือนเดิมร้องเพลงก็ได้เหมือนเดิมเต้นก็ได้เหมือนเดิมแต่งเพลงได้เหมือนเดิมออกโปรโมทได้เหมือนเดิมทำงานร่วมกับวงได้เหมือนเดิมแต่ชีวิตพาร์ทของเขาที่เขาไม่ได้ทำงานในจุดนี้เนี่ยเขาก็อยากจะมีชีวิตของตัวเองเขาก็อยากจะมีครอบครัวเขาก็อยากจะสร้างอะไรของตัวเองความสัมพันธ์มันก็เป็นเรื่องปกติปะเราเองเรายังอยากใช้ชีวิตเลยถ้าสมมติว่าวันนึงมีคนมากะเกณฑ์แล้วว่าเฮ้ยมีแฟนไม่ได้นะยูต้องทำงานตรงนี้ถ้ายูทำงานตรงนี้ยูมีแฟนไม่ได้ใครมากะเกณฑ์ชีวิตเราทำไมอะไรเงี้ยเราอยากรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่เขาก็คงอยากจะมีชีวิตของเขาจริงๆเราก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานเราก็โฟกัสในเรื่องของการชื่นชมผลงานของเขาไหมเรื่องของชีวิตเขาเราก็ยินดีกับเขามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟหลายมุมเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ยอมรับไม่ได้แม้แต่ในชีวิตจริงๆที่ถ้าไอดอลคนนี้มีแฟนแล้วอนาคตจบเลยอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปติ่งแฟนเขาป่ะเราชอบคนนี้เราชื่นชมผลงานเขาเราชื่นชมที่เขาเป็นวงนี้แล้วก็เป็นตัวตนของเขาที่เขาทำงานอยู่ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องปกติที่สำหรับอันนี้มุมมองผมจริงๆนะผมรู้สึกว่าเราก็ไม่ควรที่จะไปกะเกณฑ์อะไรชีวิตเขาขนาดนั้นป่ะถ้าเขาจะมีแฟนหรือเขาจะมีความรักอะไรก็ปล่อยเขาไปตราบใดเมื่อเขาไม่เอาความรักเป็น priority หลักเกินงานแล้วทำให้งานเสียไปคุณมีความรักเต็มที่เลยนะสำหรับผมมองได้เลยว่าโอเคยูจะมีแฟนยูจะแบบแต่งงานมีลูกอะไรใดๆก็ตามอะไรเงี้ยปกติโอเคไปเลยแต่ยูก็ยังแบบรับผิดชอบงานของตัวเองไม่คือมันไม่ได้แค่ไอดอลนะสมมติว่าถ้าพูดถึงการทำงานมันก็เป็นเรื่องปกติว่ามันก็ไม่ได้มีใครมากะเกณฑ์ให้เราว่าเราตอนนี้เราจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนแต่เพอร์ฟอร์แมนซ์งานเราก็ต้องดีเท่าเดิมหรือดีขึ้นหรือว่าเป็นปกติที่เราได้ทำมาตลอดอะไรเงี้ยมันก็แค่นั้นเลยถ้าเขาเมเนจบริหารได้ก็โอเคแต่ตราบใดที่เขาบริหารไม่ได้อันนั้นก็ต้องมาคุยกันอันนี้ก็เข้าใจได้มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมเราก็เลยมองว่าก็โอเคนะจริงๆก็ใช้ไปเหอะชีวิตเขาก็แค่คนหนึ่งเนาะที่ประกอบอาชีพที่อาจจะต้องมีหน้ามีตาใช้ชื่อเสียงของตัวเองแล้วก็ภาพลักษณ์ของตัวเองในการทำงานแต่เขาก็ไม่ได้บริงแบบแฟนเขามาขึ้นเวทีมาเต้นด้วยอะไรสักหน่อยมันไม่ได้หมายความว่ามาจะมี6 คนอะไรเงี้ย
หรือว่ารวมโป้ไปด้วย7คนอะไรมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะมันก็คือพาร์ทของชีวิตที่เขาต้องใช้ชีวิตบ้างบางทีไปพักผ่อนไปแล้วมีแฟนอะไรก็มีไปสิก็แค่นั้นก็รู้สึกว่าเราชื่นชมเขาที่ผลงานหรือเรากำลังคาดหวังอะไรจากเขาอยู่เราอาจจะต้องมากลับมาถามตัวเองหรือเปล่าว่าตอนเนี้ยความคาดหวังของการสนับสนุนซัพพอร์ตคนนี้เนี่ยมันเพื่อจุดประสงค์อะไรเราชอบเขามอบความสุขให้กับเราจริงๆหรือเรากำลังคาดหวังที่จะได้อะไรมากกว่านั้นหรอมันก็ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเราก็เลยมองว่าก็มีไปเถอะความรักอะไรใดๆก็ตราบใดที่คุณยังสามารถทำงานตรงนี้ได้อะไรเงี้ยเราอย่าไปแบบกะเกณฑ์ชีวิตใครขนาดนั้นเลยแต่แล้วทีนี้เนี่ยมาในพาร์ทนี้นะสิ่งที่ชอบการเล่าก็คือผมเคยเห็นใน TikTok อ่ะมันมีคนที่เขาทำอันนี้ครับโพลหรือว่าแบบที่แบบชอบทำแบบซีรีส์นี้พระเอกนายเอกอะไรเงี้ยธงเขียวธงดำธงแดงใดๆแล้วเราเห็นของเทมโปเนี่ยจะเป็นเขียวทั้งคู่เนาะแล้วคำหนึ่งที่มันพูดขึ้นมาในหัวก็คือแบบดีเนาะมันไม่ปล่อยให้อะไรมันยืดเยื้อหรือว่ามันไม่ได้ทำให้แบบทำไมทำอย่างนี้อะไรเงี้ยนานอะแล้วเราได้เห็นว่าแบบคนที่มันธงเขียวมันเป็นแบบนี้นี่เองอ่ะ1คนที่ไม่รู้จักความรักแบบเทมเนี่ยบางทีอาจจะทำอะไรผิดพลาดไปนะแต่เขาก็ไม่ปล่อยให้มันยืดเยื้อไม่ปล่อยให้เข้าใจผิดนานอ่ะเขาก็กลับมาแก้ไขมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่าความรักที่มันเป็นรักแท้แล้วเป็นรักที่เหมือนกับว่า perfect timing คนที่แบบเป็นคู่แท้ที่ได้มาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เองอ่ะมันไม่ใช่แค่การพยายามแค่ฝ่ายเดียวแต่มันคือการพยายามที่จะเข้าหากันทั้ง2ฝ่ายมีอะไรผิดพลาดสามารถพูดคุยและเคลียร์ใจกันได้ทั้ง2คนพร้อมที่จะฟังกันและกันแล้วมันทำให้สิ่งต่างๆมันไม่ได้เลยเถิดไปไหนอ่ะอย่างตัวของโป้เองเนี่ยอาจจะมีบางจังหวะที่คิดมากนะเพราะว่าเขามีประสบการณ์ความรักและเขาก็โตมาระดับหนึ่งแล้วเราจะเห็นว่าตัวโป้เองเนี่ยเขาไม่ใช่เด็กๆที่จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราดูแล้วเรารู้เลยว่าตอนนี้คือถ้าสมมติว่าน้องพูดอะไรออกมาอย่างตัวเทมเองเนี่ยโป้จะรู้หมดแหละจะรู้ว่าน้องจะสื่ออะไรแต่ว่าก็คือโยนไปหาน้องอ่ะเราจะเห็นความเป็นผู้ใหญ่ในตัวของโป้อยู่คือเขาก็โตมาระยะหนึ่งประสบการณ์ชีวิตเขาก็ผ่านมาเยอะมากๆแล้วอ่ะแล้วเขาก็พร้อมที่จะฟังรับฟังแล้วก็อาจจะมีคิดมากบ้างโป้เป็น INFP ปะเหมือนอยู่นะเหมือน INFP อยู่นะเพราะว่าเป็นคนที่คิดมากใช้ความคิดเยอะแล้วก็ดีฟดาวไปกับความรู้สึกของคนได้ไม่แน่ไม่รู้ว่าเป็น INFP ไหมแต่ว่าเหมือนแล้วก็คนแบบเนี้ยมันจะมีไทป์ที่ประมาณว่าเขาจะค่อนข้างที่จะคิดมากบางทีเนี่ยบางอย่างที่เขาได้ฟังได้ยินมามันจะรันอยู่ในหัวแล้วมันจะมีความเป็นไปได้หลากหลายทางมากที่เขาจะคิดว่าเฮ้ยเขาพูดแบบนี้มันหมายความว่ายังไงวะการที่เขาจะพูดแบบนี้เท่ากับเขาจะเทเราเปล่าวะแต่ถ้าเขาไม่ได้สื่อถึงความหมายแบบนั้นล่ะแล้วมันมีความหมายอย่างอื่นอีกไหมมันจะต้องเป็นยังไงวะแล้วการที่น้องมาอย่างนั้นคือยังไงแล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้น้องมันอาจจะรู้สึกเครียดกับงานนั้นก็ได้หรือว่าตอนนี้เนี่ยน้องมันอาจจะอยากจะเคลียร์เรื่องวงก็ได้เพราะมันมีปัญหาใหม่เข้ามาเดี๋ยวลองดูก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีปัญหาแบบนี้มาน้องมันก็หายไปเดี๋ยวน้องมันอาจจะกลับมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีความคิดอะไรแบบเนี้ยอยู่ในหัวเยอะมากๆถ้าเป็นไทยนี้จริงๆนะหรือว่าแบบแต่ไม่ได้เรียกว่าไทยนี้ก็ได้แต่ว่าเราคิดว่าโป้อาจจะเป็นแบบนี้ด้วยเหมือนกันจนสุดท้ายเขาเลยตัดสินใจไปถามเพื่อนก่อนเขาไม่กล้าที่จะปะทะถามตรงๆหรอกเพราะว่าเขาอยากเซฟความรู้สึกของฝ่ายนั้นด้วยว่าเฮ้ยสรุปกูคิดไปเองหรือเปล่าว่าถ้ากูคิดไปเองแล้วน้องไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆน้องจะรู้สึกยังไงว่าน้องอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพี่เป็นคนคิดมากเป็นคนยิ่งเง่าขนาดนี้วะไม่ดีกว่าเดี๋ยวแชทไปถามเพื่อนก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่โอเคจนสุดท้ายอ่ะเราเห็นตัวของเทมที่วิ่งเข้ามาแล้วแบบอธิบายให้พวกมันต้องการแค่นั้นเลยเว้ยแล้วมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยจริงๆอ่ะที่แบบทุกอย่างมันก็แค่นี้แหละแล้วมันน่ารักนะแต่มันแอบเหนื่อย คือลองคิดนะถ้าสมมติว่าคือเซตติ้งโลมันเป็นกรุงเทพใช่ไหมไม่รู้เขาไม่ได้บอกเนาะอาจจะเป็นเมืองในจินตนาการอะไรใดๆก็ว่าไปแต่มันร้อนอ่ะถ้าพูดถึงโลเคชั่นจริงๆอ่ะแล้วเป็นชีวิตจริงของเราถ้าเรามีแฟนอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยมันร้อนนะเว้ยมึงการแต่งตัวของแต่ละคนแล้วคือเดินไปกี่กิโลล่ะพี่สาวก็ถึงบอกว่าไปนั่งคุยกันไหมแต่มันดีมันน่ารักมากๆแล้วก็ยังยืนยันคงคอนเซปต์ว่ามันมีความโคซี่อยู่ในของคู่นี้จริงๆเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันได้รับความรู้สึกบางอย่างจริงๆที่เรา get into ได้อะไรเงี้ยแล้วก็จังหวะการเล่นจังหวะการเข้าหากันอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเลิศๆนะไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกไหมที่จะทำให้เรารู้สึกเศร้าไปกว่านี้แต่ถ้ามันประมาณนี้ก็ถือว่าคงเขาเรียกว่าอะไรไว้ได้ดีมากๆเลยนะเราว่าประมาณนี้มันกำลังพอดีอ่ะกลัวพูดอย่างนี้แล้วเจอ EP หน้าแล้วแบบระเบิดตุ้มอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าก็เกือบร้องไห้อยู่เหมือนกันนะ EP นี้คือสรุปเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ
มันผิดที่ฉันเองคือไม่ได้แบบว่าตั้งใจพยายามจะทำให้ตัวเองร้องไห้นะทุกคนคือแค่ไปตามฟิลของเรื่องจริงๆอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยกูจะร้องไห้บ่อยเกินไปหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่มันเป็นมูทที่ดีจริงๆใน EP นี้นะผมแล้วก็รู้สึกดีแล้วก็ดีใจนะที่สุดท้ายทุกอย่างมันลงตัวแล้วมันเคลียร์ได้แล้วก็เราได้มองเห็นเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันก็ตีแผลให้เราได้เห็นว่าอย่าไปตีความหรือว่าอย่าไปกำหนดบรรทัดฐานว่าการเป็นไอดอลหรือว่าการประกอบอาชีพอะไรแบบเนี้ยมันไม่สามารถที่จะมีความรักในรูปแบบของเขาได้หรือว่าเขาต้องการที่จะมีชีวิตส่วนตัวไม่ได้อะไรเงี้ยเราให้สเปซเถอะเราเป็นคนปกติเหมือนกันอ่ะเขาแค่มีหน้าที่ในการทำงานตรงนี้อ่ะเขาก็คงอยากมีชีวิตของเขาเหมือนกันที่เขาอยากจะใช้ชีวิตตามใจเขาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็สนับสนุนเขาไปในส่วนที่เรารู้สึกว่าเราสนับสนุนเขาได้เหอะอย่าให้มันไปเกินเลยขนาดนั้นเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็อยู่กันในฐานะแฟนคลับกับศิลปินเนาะแล้วก็ถ้าวันไหนให้ไม่อยากสนับสนุนเขาแล้วก็จากไปแล้วก็ขอบคุณเขาว่าช่วงหนึ่งที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเขาก็มอบความสุขให้กับเราแล้วเขาก็เป็นแพชชั่นเป็นแรงบันดาลใจเราในช่วงชีวิตหนึ่งประมาณนั้นก็ได้เราอย่าไปถล่มด่าเขาเลยวันหนึ่งเราก็ต้องใช้ชีวิตเขาก็ต้องใช้ชีวิตเราก็เติบโตขึ้นทุกวันมันไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากมีชีวิตเป็นของตัวเองเราก็แค่มีหน้าที่ในการใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็ขอบคุณเขาที่เขาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราในครั้งหนึ่งแล้วก็มอบประสบการณ์บางอย่างที่เป็นความสุขให้กับเราก็แค่นั้นแหละทุกคนประมาณนี้ก็แล้วกันในผมใน EP นี้ก็รอดูต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นยังไงใน EP ต่อๆไปนะผมก็ยังไงฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์พูดคุยกันต่อนะผมอะไรวะยังไงเอาไว้พูดคุยกันต่อในคอมเมนต์นะผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้าผม EP นี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย